สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องทอดปลาค่ะทอดปลาแม่น้ำชีหมูสามสั้นทอดน้ำปลานะคะปลาตัวนี้ไงแล้วก็ก้อยกุ้งค่ะพี่น้องก้อยกุ้งผักเยอะๆจากสวนของเรานี่นะคะข้าวเหนียวมันห้อนนะคะยายก็หิวข้าวแล้วจำก้อยกุ้งจะคั่มกันมาค่ะมากินน้ำกันบักมี่สวนพี่น้องบักมี่สวนนะคะเป็นบักมี่ที่เนื้อเยอะทั้งสีทองเนื้อเหลืองสีทองก้อยกุ้งใส่ใส่บักกอกน้ำพี่น้องใส่บักกอกกับใส่ปลาแดกน้ำเล็กน้อยนะคะกอกแซ่บอาหารเช้านี้ที่บ้านสวนนะคะที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ไม้ประดับบ้างไม้กินผลกินดอกกินใบน้ำมาข้ามกินข้าวเช้ากับยายละเอียดนะคะชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกำลังลงบักเขือนะคะพี่น้องแปลงมะเขือแปลงผักบุ้งแล้วก็แปลงผักชีใบเลื่อยนะคะเขือเกล็ดกับกระลังไงนะคะกินกับยายละเอียดค่ะเช้านี้ที่บ้านน้องจานอุบลราชธานีค่ะกินมาแสบมานวดน้ำกันนะคะก้อยกุ้งช่วงนี้จะได้กินก้อยกุ้งนะคะพี่น้องร่มว่อยๆก้อยกุ้งนะคะร่มว่อยๆสิมีปลาเล็กปลาหน่อยแล้วก็ก้อยกุ้งนะพี่น้องเนาะช่วงนี้นะคะ หนาเกี่ยวเขานะคะพี่น้องช่วงนี้มากินกับยายค่ะสวัสดีค่ะมาพี่น้องก้อยกุ้งก้อยกุ้งตอนเช้าทอดปลาทอดปลาตอนเช้านี่แซ่บๆนัวผัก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 หมูสามสั้นทอดน้ำปลาพี่น้องค่ะแล้วก้อยกุ้งก็จะตำบะหุงบะท่านพี่น้องหิวข้าวหลายนะคะกำหุงอย่างนึงมันบ่ทันหิวแฮงกินก้อยกุ้งเป็นเกี๊ยวเอาเกี๊ยวกุ้งเอามาค่ะหมูสามชั้นทอดน้ำทอดน้ำปลาก้อยกุ้งก้อยหมูสวนน้องก้อยหมูสวนนะคะเป็นสวนที่เราปลูกเองปลูกเองภาพดีเองก็กรอบย่อมไงล่ะก็กรอบนะคะพี่น้องก้อยกุ้งนานี่นาแรงนาแรงร่มว่อยๆเกี่ยวเข่าที่เป็นหนาของกุ้งเนาะกุ้งฝอยกับทอดปลาพี่น้องปลาซี่นะคะนี่ซื้อมาจากอำเภอคำเขินแก้วนี่นะคะเอามาทอดแม่บ้านเขาไปหาพี่น้องนะคะมามักกับแกบทอดแบบอร่อยทำยังไงหมูกับกรอบเล็กกว่าหน่อยก็หลายกว่านี้มาค่ะมันกับบักมี่สวนนะคะพี่น้องบักมี่สวนสีเบิ้งเนี่ยเนื้อเยอะมากเนื้อหนาเนื้อเยอะหวานฉ่ำสีสวยสีส
วยด้วยสีเหลืองอุ้ยมุ้ยเลยเนื้อเยอะนี่มามากินพี่น้องบะหมี่สวนอีกแล้วนะคะปลูกเองด้วยปลูกเองกับมือเลยนะคะเจ้าของดีๆเฮาปลูกเองเฮาก็ปลอดสารนะพี่น้องเนาะนะคะปลูกเองกินเองสุขภาพดีเองเข้าวานนะคะเราปลูกเองไม่ใส่สารพิษอะไรปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยคือหัวเฮาธรรมดาแซ่บๆกันค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทำสั่นทอดน้ำปลาเนาะป้ากันปลูกผักแต่สองสามหนานกับเมื่อยหิ้วเข่ากันเข่ากันขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะแม่กินเข่าต่อก่อนนะคะWhaaaaa